การตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ของพืชส่วนใหญ่อะค่ะจะมาจากภาษากรีกหรือว่าภาษาละตินแต่ละคำแต่ละชื่อค่ะจะมีความหมายที่บ่งบอกถึงที่มาหรือว่าคุณสมบัติพิเศษของพืชนั้นหรือแม้กระทั่งการตั้งชื่อตามบุคคลหรือสถานที่เพื่อเป็นการให้เกียรติวันนี้เราจะมานำความรู้เล็กๆมาให้ทุกคนได้ทราบกันเรามาเริ่มกันที่สายพันธุ์ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยแล้วก็คุ้นหูกันมากก็คือเดนโดรเบียมค่ะคำว่าเดนโดรเบียมมาจากภาษากรีกซึ่งประกอบไปด้วย2คำค่ะก็คือคำว่าเดนดอนที่แปลว่าต้นไม้และคำว่าวีโอที่แปลว่าสิ่งมีชีวิตดังนั้นการนำ2คำนี้มารวมกันนะคะกลายเป็นคำว่าเดนโดรเบียมที่มีความหมายว่าสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนต้นไม้เป็นการสื่อให้เห็นถึงว่าเป็นกล้วยไม้ที่สามารถอาศัยอยู่บนต้นไม้โดยที่ไม่เบียดเบียนของเจ้าของต้นมาต่อกันด้วยสายพันธุ์ที่2ก็คือสายพันธุ์อารันดาคำว่าอารันดาค่ะอันนี้จะเป็นการรวมชื่อกันมาจาก2พันธุ์ก็คืออารันนิดกับแวนด้ารวมกันอันนี้กลายเป็นอารันดาซึ่งการตั้งชื่อแบบนี้เป็นการตั้งชื่อตามหลักสากลของ ICNCP เอา2สายพันธุ์มาผสมกันหรือว่าเรียกว่าลูกผสมไฮบริดค่ะอีกชื่อเรียกหนึ่งของอารันดาที่เรารู้จักกันก็คือมอคคาร่าค่ะส่วนต่อไปสายพันธุ์ที่3ก็คือรีนันเทล่าค่ะคำว่ารีนันเทล่าเนี่ยมาจากรากศัพท์ของทั้งภาษาละตินและภาษากรีกเริ่มต้นด้วยคำว่ารีนอันนี้มาจากภาษากรีกค่ะซึ่งแปลว่าเส้นเลือดหรือว่าเส้นฝอยส่วนอีกคำหนึ่งคำว่าอารันเทล่ามาจากภาษาละตินค่ะคำว่าอังเทอร์ซึ่งแปลว่าเกสรตัวผู้หรือว่าส่วนปลายของเกสรค่ะซึ่งพอ2คำมารวมกันก็เลยกลายเป็นคำว่ารีนันเทล่าค่ะซึ่งแปลว่ากล้วยไม้ที่มีเกสรคล้ายเส้นเลือดค่ะหรืออีกในความหมายหนึ่งก็คือเป็นการบอกว่ามีเกสรที่แบบเด่นชัดคล้ายเส้นเลือดต่อมาอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เรารู้จักกันก็คือสายพันธุ์แวนด้าค่ะคำว่าแวนด้ามาจากรากศัพท์ของภาษาสันสกฤตมีความหมายว่าเป็นพืชไม้เลื้อยหรือว่าไม้เถาหรือในบางตำราจะพูดไว้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของการบูชาหรือการถวายค่ะซึ่งอันเนี้ยมาจากวัฒนธรรมอินเดียค่ะซึ่งสายพันธุ์แรกของแวนด้าค่ะจะมีชื่อเรียกว่าแวนด้าเทสลาตาค่ะซึ่งพบในประเทศอินเดียและสายพันธุ์ต่อมาก็คือสายพันธุ์ฟาเลนอปซิสค่ะมาจากภาษากรีกโดยประกอบไปด้วย2คำก็คือฟาเลนาซึ่งแปลว่าผีเสื้อกลางคืนกับอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าออฟซิสค่ะที่แปลว่ารูปร่างหรือลักษณะหรือการปรากฏตัวซึ่งทั้ง2คำนี้รวมกันคำว่า Phalaenopsis ค่ะมีความหมายว่าเหมือนผีเสื้อกลางคืนซึ่งการที่ได้ตั้งชื่อนี้เป็นเพราะว่าพอมองระยะไกลในช่วงเวลากลางคืนอะค่ะเหมือนมีฝูงผีเสื้อที่บินอยู่ในอากาศก็เลยทำให้เป็นที่มาของชื่อเรียกของ Phalaenopsis ค่ะและต่อมาที่สายพันธุ์ที่เรารู้จักกันค่ะก็คือแคทเธอรียาเป็นการตั้งชื่อตามสามัญนามบุคคลค่ะที่มีชื่อว่าวิลเลียมแคทลีค่ะต่อมาที่สายพันธุ์ที่ชื่อว่าออนซิเดียมค่ะออนซิเดียมมาจากรากศัพท์ของภาษากรีกคำว่าองโคค่ะซึ่งมีความหมายว่าเป็นแบบตุ่มนูนหรือว่าส่วนที่ยื่นออกมาแล้วมีเติมคำข้างหลังคำว่าเดียมเพื่อเป็นการขยายว่าเป็นสิ่งเล็กๆค่ะที่ยื่นออกมาจากตรงฐานของกลีบดอกเพื่อออนซิเดียมก็ยังได้รับฉายาว่าเป็น Dancing Lady Orchid ค่ะมาที่สายพันธุ์สุดท้ายค่ะก็คือ Paphilophedilum ค่ะมีรากศัพท์มาจาก2คำค่ะก็คือ Paphos ซึ่งแปลว่าเมืองศักดิ์สิทธิ์แห่งเกาะไซปรัสค่ะประกอบกับรากศัพท์อีกคำหนึ่งค่ะก็คือ Fidilon ค่ะซึ่งมีความหมายว่ารองเท้าก็นำ2คำนี้มารวมค่ะก็คือจะมีความหมายว่ารองเท้าของเทพีแห่งความรักค่ะเราจะรู้จักกันในชื่อว่า Lady Slipper Orchid หรือว่ารองเท้านารีค่ะปีกปากค่ะที่มีลักษณะคล้ายกับรองเท้าซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือสายพันธุ์หลักๆที่เรานำมาพูดให้ฟังถึงชื่อของมันว่ามีรากศัพท์เป็นอย่างไรบ้างค่ะเพื่อให้ทุกคนได้ทราบว่าแต่ละชื่อแต่ละคำที่มาผสมกันล้วนมีความหมายค่ะแล้วก็ยังบ่งบอกถึงลักษณะเด่นของแต่ละสายพันธุ์ด้วยค่ะ